ปัญหาต่างๆของมนุษย์เนี่ยมันมาจากการที่เราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรารู้จักแต่ตัวตนหลอกๆที่เกิดจากกระบวนการความคิดที่มาจากข้อมูลของความรู้ต่างๆที่เราสะสมไว้นำมาสู่กระบวนการความคิดนำมาสู่การเปรียบเทียบกับอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาทางตาบ้างหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างใจบ้างเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วเราก็ลงความเห็นที่ขัดแย้งก็เป็นคู่ปัญญาระดับนี้เขาเรียกปัญญาระดับเหตุผลทำให้เราไปยึดติดกับข้างใดข้างหนึ่งซึ่งเป็นความสุดโต่งทั้งสองเราไปยึดข้างดีหรือข้างไม่ดีกระบวนการความคิดจากนั้นก็เป็นกระบวนการความคิดบวกบ้างลบบ้างหลวงพ่อครับหลวงพ่อกำลังจะบอกว่าความคิดที่เรามีทุกวันนี้ซึ่งผมรู้มาว่าวันหนึ่งมนุษย์เราจะมีความคิดกันอยู่ประมาณวันละ50,000 เรื่องหลวงพ่อกำลังจะบอกว่านี่เป็นความคิดปลอมๆเป็นความคิดจริงๆแต่สิ่งที่มันคิดเนี่ยเป็นของปลอมหรือเป็นภาพลวงตาเป็นภาพมายาทั้งนั้นไม่มีอะไรเป็นความจริงอยู่ในกระบวนการความคิดเลยหมายความว่าที่ผ่านมาเราคิดภาพมายากันวันละ50,000 เรื่องใช่สิ่งต่างๆที่เรารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเราไปตั้งชื่อมันชื่อที่เราไปตั้งนี่เขาก็เรียกว่าสมมุติหรือบัญญัติขึ้นมาสมมุติขึ้นมานี่โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นเนี่ยความจริงมันไม่มีชื่อ กระบวนการความคิดเกิดขึ้นจากการรับรู้สิ่งเหล่านี้แล้วใช้สมมติบัญญัติลงความเห็นที่ขัดแย้งกันเป็นคู่ซึ่งก็ไม่ใช่ความจริงงั้นชั่วโมงนี้นะครับหลวงพ่อเราก็จะมาพูดความไม่จริงกันนี่แหละคือพูดเรื่องความคิดที่เป็นมายาความคิดที่เป็นโลกมายาซึ่งเราเรียกว่าความคิดลบแล้วก็ความคิดบวกนะครับวันหนึ่งเราก็จะคิดบวกคิดลบสลับกันไปอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าความคิดทำไมเราชอบคิดเดี๋ยวเราก็คิดนั่นคิดนี่ความคิดเกิดขึ้นมาได้ยังไงความคิดมันเกิดมาจากจิตการทำงานของจิตกับองค์ประกอบของมันตัวเราเนี่ยจิตตัวเนี้ยคือตัวรับรู้อารมณ์ต่างๆทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายครับเรียกว่าจิตวิญญาณมันมี6 ตัว 6 ชนิดครับมีอะไรบ้างครับสุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณกายวิญญาณชิวหาวิญญาณหลวงพ่อเอาแบบภาษาแบบชาวบ้านครับคือการรับรู้ทางตาหรือการเห็นเนี่ยนี่ตัวเนี้ยคือจิตทางตา การรับรู้ทางหูนี่จิตทางหูการรับรู้ทางทวารต่างๆซึ่งมี6 ทวารเนี่ยคือจิตทำงานร่วมกับส่วนประกอบของมันก็คือมันจำได้ว่าอะไรที่เราตั้งชื่อไว้เรารู้ว่ามันมีความรู้สึกอย่างไรชอบเฉยๆไม่ชอบมันเกิดกระบวนการความคิดขึ้นมาเพราะนั้นในกระบวนการของความคิดเนี่ยมันมีทั้ง4 อย่างคือตัวรับรู้อารมณ์ความรู้สึกสัญญาจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งครับความคิดนี่คือตัวเราใช่ไหมครับความคิดกระบวนการความคิดเนี่ยสร้างความรู้สึกมีตัวเราครับตัวเราตัวเราปลอมตัวเราที่เป็นมายาหลวงพ่อบอกว่าเป็นตัวปลอมแต่เรานึกว่าเนี่ยคือความจริงความรู้สึกเนี่ยนึกว่าความจริงคนทุกคนเขาก็คิดว่าคือความจริงนะครับแล้วมันไปยึดไอ้ตัวเราเนี่ยมันไปยึดร่างกายเราเนี่ยเป็นตัวเรา
แต่โดยความจริงแล้วมันไม่ใช่ตัวเรานี่มันก็เป็นมายาสิ่งต่างๆที่เรารับรู้ทางประสาทสัมผัสแม้กระทั่งไอ้ตัวรับรู้เนี่ยมันก็คือมายาแล้วมันมีตัวจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเราอยู่กับโลกมายาโลกของภาพลวงตาครับมันมีความจริงอยู่แต่เราไม่สามารถจะรับรู้ได้ด้วยหรือไม่สามารถจะรับรู้ได้ทางประสาทสัมผัสต่างๆนี่เราไม่สามารถจะรู้ความจริงแสดงว่าหรือโลกของความจริงได้มีตัวจริงและมีตัวปลอมมีความจริงอยู่มีความจริงแต่เราไม่มีสมรรถภาพตัวรับรู้ความจริงแสดงว่าตอนนี้เรากำลังจะคุยตัวปลอมใช่เวลานี้เราอยู่ในโลกของภาพลวงตาภาพมายาตัวปลอมครับถ้าอย่างนั้นคนที่ชอบอยู่กับมายาที่เป็นลบเช่นเป็นความคิดลบหลวงพ่อจะแนะนำเขายังไงครับให้เขากลับมาคิดบวกเพราะว่าการที่เขาคิดลบเนี่ยมันจะทำให้เขาหายใจระบบหายใจระบบร่างกายของเขาเนี่ยผิดปกติหลวงพ่อจะแนะนำครับทำยังไงที่จะทำให้เขากลับมามีชีวิตที่สดใสในแบบโลกแบบมายานี่นะครับในกระบวนการทำงานของกายกับใจเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสติเมื่อใดก็ตามที่สติมันเกิดขึ้นสติคือความระลึกได้เมื่อใดก็ตามที่ความระลึกได้เกิดขึ้นในขณะนี้ในขณะที่เรากระทบอารมณ์เนี่ยกระบวนความคิดมันจะเบี่ยงเบนไปในทางบวกมากกว่าทางลบหากเราต้องการที่จะคิดในทางบวกให้มันมากกว่าทางลบเราก็จะต้องพัฒนาไอ้สิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆจนเกิดเป็นนิสัยที่จะคิดในแง่ดีเช่นเราเห็นฝนตกบางคนคิดบวกฝนตกก็ดีเย็นดีบางคนก็คิดแง่แล้วผ้าเปียกจะออกไปข้างนอกผ้าเปียกด่าฝนบ้างที่คนโบราณเขาว่าฝนตกก็แช่งคนแรงกระดาษนี่คือคิดลบถ้าเราคิดบวกคิดบวกฝนตกเย็นดีฮะตากผ้าจะได้แห้งไวๆสิ่งที่เรารับรู้สิ่งเดียวกันนี้เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงกระบวนการความคิดไปในทางบวกก็ได้ในทางลบก็ได้อะไรคือปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถรับรู้สิ่งต่างๆมองสิ่งต่างๆแล้วทำให้คิดบวกได้นั่นก็คือสติมีอยู่แล้วในคนเราธรรมดาเนี่ยแต่มันไม่ค่อยได้เกิดแต่มันเกิดน้อยครั้งนานๆครั้งซึ่งเราไม่เคยพัฒนามันไม่เคยฝึกมันก็เกิดตามเหตุปัจจัยเช่นเราต้องการอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งพอได้มาเราดีใจเราก็พูดดีทำดีถ้าเราไม่ได้เราก็เสียใจพอเสียใจเราก็พูดไม่ดีทำไม่ดีหลวงพ่อครับการให้ทานเนี่ยทำให้เราเป็นคนคิดดีได้ไหมการให้ทานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำในฝ่ายบวกการให้การบริจาคการสละเป็นการกระทำทางฝ่ายบวกทำแล้วรู้สึกยังไงทำแล้วรู้สึกสบายใจมีความสุขเราต้องบอกว่าการให้สบายใจกว่าที่จะไปคิดเอาเพราะฉะนั้นบุญก็ดีกุศลก็ดีเนี่ยมันเนื่องมาจากการทำดีก็คือทำทานการให้เราเริ่มจากกระบวนการความคิดแล้วก็มาพูดแล้วก็มาทำผมได้เรียนรู้ว่าบางครั้งเนี่ยกระบวนการสามารถย้อนหลังได้คือทำไปก่อนแล้วจะพูดดีแล้วก็จะคิดดีเช่นเราไม่ชอบใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเข้ามาหาเราที่บ้านเราก็เอาน้ำดื่มเย็นๆให้เอาผลไม้เย็นๆให้กินสามารถเกิดปฏิกิริยาย้อนหลังได้ไหมครับเพราะเราทำดีแล้วเ
เดี๋ยวมันก็จะพูดดีแล้วก็คิดดีตามมาเขาบอกว่าบางครั้งกันระดับขั้นของการแสดงออกมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมครับมันต้องคิดดีก่อนมันมาจากจิตขนาดนั้นนะมันดีมันคิดดีพูดดีทำดีครับก่อนที่จะทำเนี่ยมันคิดดีอย่างน้อยก็ต้องมีแวบดีก่อนที่จะพูดเนี่ยมันต้องคิดดีก่อนครับแล้วมาคิดทีหลังคิดเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดของการทำสมมติว่ามีคนหนึ่งมีเรื่องร้ายแรงในชีวิตที่ผ่านมาอาจจะสูญเสียอะไรที่สำคัญเป็นลบที่ขนาดใหญ่แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ในกับทางปฏิบัติธรรมเขาก็สอนวิธีของการคิดบวกเข้ามาแบบนี้แก้ไขได้ไหมครับช่วยแก้ช่วยผ่อนเบาช่วยผ่อนจากหนักเป็นเบาแต่ไม่ได้หมายความว่าการคิดบวกจะทำให้เราละวางสิ่งที่เราเจ็บปวดอันนั้นได้ยังไม่ได้ละไม่สามารถจะความคิดทางด้านบวกไม่สามารถจะละวางสิ่งที่เราเจ็บปวดที่เราจดจำไม่ได้ไม่สามารถจะละความยึดถืออันนั้นไม่สามารถจะละวางความสำคัญมั่นหมายตรงนั้นกระบวนการของความคิดเนี่ยไม่ว่าจะคิดดีคิดไม่ดีบวกลบก็ตามปัญญาระดับความคิดที่เป็นเหตุผลเนี่ยไม่สามารถจะละวางปัญหาต่างๆได้อย่างที่ผมได้ยินมาว่าเวลาที่เราเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วเราอยากจะเลิกมองผู้หญิงสวยๆคือเลิกเขาเรียกว่าราคะก็ให้ไปมองซากศพแทนจากบวกมองบวกเอาแล้วไปมองลบกลับมาเป็นเหลือศูนย์เนี่ยพอดีกันพอดีเลยครับอย่างนี้ก็สามารถละได้ไหมเมื่อละก่อนอื่นเรามองเห็นผู้หญิงสวยเราก็เกิดความต้องการชอบที่จะครอบครองครับเราเกิดความชอบความรักครับเป็นไปเพื่อที่จะครอบครองที่จะได้เข้ามาครับทำให้เราถ้าเราไม่อยากจะมองเห็นผู้หญิงนี้เป็นของสวยเพราะว่ามันทำให้เราเกิดความต้องการใช่ไหมครับเราอยากจะกำจัดความต้องการครับเราก็จินตนาการสิ่งที่เราเห็นเนี่ยให้มันเป็นซากศพให้มันเป็นสิ่งที่ไม่สวยงามครับมันก็จะละความต้องการนะครับเราหนีความสุดโต่งหนึ่งไปอยู่กับความสุดโต่งอีกข้างหนึ่งการกระทำอย่างนี้มันก็ทำให้เราลดได้ชั่วขณะละไหมครับแต่มันไม่สามารถจะละได้แค่ลดพอไปเจอผู้หญิงสวยอีกครั้งนึงหรืออย่างคนในครอบครัวเราพ่อแม่เราลูกเราเกิดอุบัติเหตุตายไปเราเสียใจใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเราคิดในเชิงบวกทุกสิ่งมันไม่แน่เนาะครับทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาคิดได้อย่างนี้ก็ทำให้ความทุกข์นั้นลดระดับลงลดระดับหนึ่งมันสามารถจะลดได้ระดับหนึ่งแต่ผมก็ยังเห็นแต่มันไม่สามารถจะวางได้ไม่สามารถจะละวางความทุกข์อันนั้นเดี๋ยวมันก็นึกถึงเรื่องนั้นอีกเราก็ต้องใช้ความคิดอีกแต่ทุกรายที่ผมเห็นนะครับที่อยู่ในงานศพและสูญเสียคนที่สำคัญก็ใช้วิธีนี้คิดครับแต่ก็เอาไม่อยู่ก็ยังเห็นศพเศร้ากันเป็นเดือนเป็นปีกันมันแก้ไม่ได้มันแก้ปัญหาอันนี้ไม่ได้ที่เราไม่มีหนทางเหมือนกับว่าความคิดลบเนี่ยมันฝังลึกแล้วมันพร้อมขึ้นจะมาจู่โจมเราเป็นระลอกใช่พอเราคิดได้เราก็ไปกดความคิดมันหลังจากนั้นพอเผลอความคิดนั้นก็บุกเข้ามาใหม่ใช่มันขึ้นอยู่เพราะว่า
สิ่งนั้นเรายึดถือไว้มากขนาดไหนครับถ้าเรายึดถือไว้มากปัญหามันก็ยิ่งใหญ่ครับในปัญหาเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่ยึดถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเขาความยึดถือมันก็น้อยใช่ไหมครับเขาก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นปัญหาจะยิ่งใหญ่หรือปัญหาจะเล็กขนาดไหนมันมาจากความยึดถือเราจะต้องหาวิธีที่จะขจัดความยึดถืออันนี้ให้ได้ใช้ความคิดได้ไหมครับความดีใจความเสียใจความทุกข์ความสุขมันก็จะหายไปถ้าเราจะใช้กระบวนการความคิดทางบวกไปละวางนี่เป็นไปไม่ได้ครับมันเพียงแต่สงบไปชั่วคราวทำให้เราผ่อนคลายได้ชั่วคราวแต่รากเหง้าของปัญหายังอยู่คือความยึดถือรากอยู่รากของปัญหายังอยู่วันหนึ่งเราอาจจะคิดขึ้นมาตอนไหนก็ได้กระทุกอีกเราก็ต้องใช้กระบวนการความคิดอีกก็มีทุกสุขซึ่งไม่มีวันจบสิ้นไม่จบสิ้นไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงครับการแก้ปัญหาที่แท้จริงมันจะต้องพัฒนาปัญญาขึ้นมาขจัดความยึดถือนั้นที่เรียกว่าการปฏิบัติภาวนาก็คือการพัฒนาให้เกิดปัญญาที่มาขจัดความยึดถือต่างๆแบบนี้คือรากนี้จะหายรากนี้จะมันจะถอนรากถอนโคนด้วยถอนโคนจิตเราถึงจะเข้าถึงความจริงเข้าถึงความบริสุทธิ์อาจารย์กำลังจะบอกว่าหลวงพ่อกำลังจะบอกว่าการใช้ความคิดเข้าไปถอนรากถอนโคนเนี่ยทำไม่ได้กระบวนการยึดถือมันกับความคิดความสุขความทุกข์ดีใจเสียใจกับความคิดใช้ความคิดบวกมากแค่ไหนใช้ความคิดก็ไม่สามารถไปกระจัดความคิดแม่ยังอยู่แม้ว่าเรามีความคิดลบแค่เล็กนิดเดียวแต่เรามีความคิดใหญ่มากถอนไม่ขึ้นครับถอนไม่ขึ้นหลวงพ่อยืนยันไม่ใช่วิธีทางไม่ใช่วิธีทางไม่ใช่แนวทางไม่ใช่วิธีทางที่จะขจัดปัญหาด้วยกระบวนการความคิดได้เด็ดขาดมันอาจจะผ่อนคลายไปได้สักขนาดนี้สรุปแล้วคือเราก็ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกมายาใช่โลกมายามันก็มีตัวนี้ที่แก้คิดบวกเนี่ยคิดบวกมากลบเลยคิดลบแต่หลวงพ่อก็ยืนยันว่าคิดบวกก็ยังดีกว่าคิดลบใช่คิดบวกก็ดีกว่าคิดลบดีกว่าแน่นอนแต่มันไม่สามารถเราไม่สามารถที่จะทำให้มันคิดบวกได้ทุกสถานการณ์ทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบครับก็ครั้งต่อไปก็เราจะมาดูว่าหลวงพ่อจะแนะนำวิธีที่จะถอนรากถอนโคนความคิดเลยเนี่ยจะทำยังไงนะครับในครั้งต่อไปสวัสดีครับ